วัสดีครับวันนี้เรามากับเฟิร์นค่ะเฟิร์นคือเฟิร์นคืออะไร ไม่เรารู้จักกันได้ยังไงอ๋อเราเป็นเพื่อนสมัยมัธยมเราไปค่ายค่ะไปเจอกันที่ค่ายอยู่ที่อุบลใช่ไหมตอนนั้นใช่AC เขายังจำได้จำชื่อค่ายไม่ได้จำได้ก็เลยรู้จักกันแล้วก็นั่นแหละรู้จักกันทำไมถึงได้มาอยู่ในปทุมที่อยู่ใกล้กรุงเทพอ๋อมาทำงานค่ะมาทำงานต้องบอกงานด้วยไหมเนี่ยบอกแล้วแต่มาทำงานมาสอบบรรจุเป็นครูค่ะเรียนครูมาแล้วก็ตอนแรกตัดสินใจระหว่างกรุงเทพกับปทุมนี่แหละเพราะว่ากรุงเทพก็ลองเทียบดูแล้วแบบการใช้ชีวิตน่าจะลำบากมากกว่าแล้วพอปทุมเนี่ยมันก็ใกล้กับกรุงเทพแหละแต่มันไม่ได้แบบมีความซีวิไลซ์อะไรขนาดนั้นคิดว่านะในความคิดตอนนั้นนะก็เลยลงปทุมนี่แหละน่าจะง่ายน่าจะใช้ชีวิตง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแล้วก็โอกาสทางเนี้ยค่ะมันเยอะกว่าถ้าอยู่แถวบ้านถ้าอยู่แถวอีสานอ่ะเป็นคนอีสานเนาะการบรรจุมันยากเผื่อได้สอบได้ที่ท้ายๆอย่างเงี้ยก็จะไม่โดนเรียกบรรจุหรืออะไรเงี้ยก็เลยหาโอกาสที่มันแบบเยอะมากกว่าก็ทางนี้แหละอะอะไรเงี้ยก็เลยลงเลยแล้วคิดจะย้ายกลับบ้านไหมโอ้เขียนแล้วรอประกาศเนี่ยวันที่15 ตุลาเนี่ยจะรู้แล้วว่าจะได้ย้ายไหมค่ะย้ายกลับไปกับมหาสารคามเลยค่ะบ้านอยู่โน่นกลับบ้านเลยที่ไหนอำเภอไหนวรบือก็คืออำเภอที่ตัวเองอยู่เลยใช่ลงตรงนั้นเลยถ้าได้นะถ้าไม่ได้ก็อยู่นี่ต่อน่ะก็คือทำงานครบ5 ปีแล้วนะครบแล้วแค่5 ปีแล้วอ่ะ5 ปีนานมากแป๊บเดียวเนาะแต่เราก็รู้สึกเหมือนแป๊บเดียว5 ปีแล้วเธอเราแก่แล้วเหรอวะแก่แล้วโคตรแก่เลยนะจะ30แล้วนะได้มาอยู่ใกล้กทมเนาะรู้สึกยังไงแบบเทียบกับต่างจังหวัดก็รู้สึกยังไงหมายถึงการใช้ชีวิตใช่ไหมคะก็ดีนะเป็นอิสระดีเป็นอิสระดีถ้าอยู่บ้านเลยใช่ไหมเราอยู่บ้านเลยไงเราต้องอยู่บ้านอยู่กับแม่กับอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแต่มันไม่ได้แบบอย่างนั้นหรอกมันก็มันต้องยังไงอะมันนอกอะต้องกลับบ้านไวหน่อยอะไรหน่อยอย่างเงี้ยแล้วมีที่ให้ไปแต่พออยู่แถวเนี้ยมันก็มีที่ให้ไปเยอะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มันได้อยู่คนเดียวจริงๆแบบว่าอยู่ห้องอะไรคนเดียวแบบมันส่วนตัวชอบแบบนั้นชอบอยู่อย่างนั้นอะรู้สึกมีอิสระแต่ถามว่าให้กลับบ้านไปแล้วได้ไหมได้ก็เป็นอีกโหมดนึงได้หมดเพราะถ้ากลับบ้านไปก็จะไม่เป็นอิสระแล้วก็เดี๋ยวอยู่ในห้องก็อิสระแล้วแหละไม่เป็นไรได้ก็คือชอบการอยู่แบบอิสระมากกว่าชอบแต่ว่าอีกโมเมนต์นึงก็คือเหงานะเอาดีเวลาแบบมันจะมีช่วงบางความรู้สึกมันก็แบบเงียบอะเธอมันไกลบ้านไงไม่มีญาติไม่มีอะไรมันก็เหงานิดนึงเป็นบางเวลานะเป็นบางเวลาบางเวลานี่คือบ่อยไหมไม่บ่อยนานเดือนละครั้งโอ้ไม่ขนาดนั้นนาน3 เดือน 4 เดือนครั้งอะจะคิดถึงบ้านทีนึงอารมณ์แบบอาจจะเป็นสภาพอากาศแบบมนๆหน่อยก็แล้วได้กลับบ้านบ่อยไหมกลับบ้านไม่บ่อยเลยกลับแค่ตอนปิดเทอมโรงเรียนปิดเทอมเนี้ยไม่ได้แบบสอนเด็กแล้วไงก็กลับเนี่ยอย่างเนี้ยปิดเทอมวันที่7ก็จะกลับบ้านก็คือที่เมษาก็ปิดเทอมใหญ่ก็กลับบ้านกลับแค่2 ครั้งเองปีละ2 ครั้งเองหรืออาจจะถ้ามีแบบอะไรสำคัญจริงๆอย่างเช่นอย่างล่าสุดหรืออะไรเมื่อที่ผ่านมาแม่เข้าโรงพยาบาลนั่นไปบ่อยแต่ถ้าเป็นช่วงเวลาปกติผ่าหลังทำไมถึงได้ผ่ากระดูกทับเส้นประสาทเดินไม่ได้อะดิโอ้ยดีขึ้นไหมตอนนี้ดีแล้วเดินได้ปกติแล้วสบายดีเนาะสบายดีสวัสดีค่ะดูหวาดเสียวนะต้องผ่าตัดประสาทจะกินหัวตอนนั้นอะแล้วตอนนั้นก็คือแบบลาฉุกเฉินอย่างเงี้ยช่วงนั้นมันเป็นช่วงสอนออนไลน์ด้วยก็เลยมันแทบจะไม่ได้ลาเลยเพราะว่าออนไลน์ลงชื่อปฏิบัติงานก็ออนไลน์ทุกอย่างมันออนไลน์ไงก็เลยง่ายหน่อยสอนก็สอนออนไลน์กลับไปสอนออนไลน์อยู่บ้าน
มันก็ต้องมาไงถามว่าอยากไหม มันก็อยากมาทำงานอ่ะอยากสอบอยากทำงานแต่ถ้าถามว่าอยากมาที่นี่ไหมอยากมาอยู่เลยไหมมันก็อยู่ยาวเลยอย่างเงี้ย อยู่แบบอยู่เลยอ่ะก็มันไม่ใช่บ้านอ่ะรู้สึกว่าไม่ ไม่เอาดีกว่าแต่ชอบมาแบบมาเที่ยวเล่นอะไรเงี้ยได้ถ้าอยู่ยาวเลยผมคงต้องหาสามีพวกนี้ถึงจะอยู่ได้ เพราะว่าไม่ได้มีญาติแถวเนี้ยมันนั่นแหละมันจะอยู่เลยอย่างเงี้ยยากอยู่นะนอกจากจะมีตั้งรกรากอะไรเงี้ยตั้งครอบครัวอะไรเงี้ยอันนั้นอาจจะอยู่แล้วมีเพื่อนไหมอยู่นี่เพื่อนมีบรรจุได้กันหลายคนเลยค่ะมาจากอีสานเหมือนกันเจอเพื่อนบ่อยไหมไม่เลยนานๆทีนัดกันจะมีอยู่ธรรมศาสตร์มีอยู่ปทุมก็มีก็นานๆไปเที่ยวกันทีอะไรเงี้ยแต่ก็คุยกันในแบบนั่นแหละในเฟซในอะไรก็ติดต่อกันทางอย่างเงี้ยไปตลอดอยู่แล้วไม่เจอแบบตัวเป็นๆนานๆเพราะว่าต่างคนต่างยุ่งมากชีวิตทำงานเนาะชีวิตทำงานมีช่อง YouTube นี่คิดยังไงทำไมถึงเปิดช่องใช่ไหมก็คือมันก็ได้รับอินสปายจากนั่นแหละใน YouTube อีกเหมือนกันก็คือไปดูใครเป็นอินสปายไปดูผู้ชายเป็นแรงบันดาลใจของฉันเถอะผู้ชายเป็นแรงบันดาลใจฉันดีฉันต้องพูดชื่อเขาไม่ดีกว่าก็เหมือนว่าเขาเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งเหมือนกันนั่นแหละที่เขาแบบทำ YouTube เนี่ยไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วเราเป็นคนชอบเที่ยวอยู่แล้วเราเป็นคนชอบเดินทางไปเจอนู่นเจอนี่อะไรเงี้ยค่ะก็ผู้ชายคนนี้ทำแล้วทำไมมันน่าดูอ่ะวิธีการที่เขาแบบถ่ายทอดออกมาแล้วเรารู้สึกชอบอะไรเงี้ยว่าอยากจะเล่าเหมือนเขาบ้างอะไรเงี้ยเหมือนสื่อสารว่าเราไปเจอนี้มาเหมือนเล่าให้ฟังให้คนดูได้ดูอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยไหนๆกูก็ชอบเที่ยวอยู่แล้วเอาซะหน่อยไหมอะไรเงี้ยอยากลองแล้วก็พอได้ทำแล้วสนุกอ่ะแล้วก็ค้นพบว่าดีนอกจากงานประจำที่เราทำอยู่แล้วอันนั้นเอาไว้แบบมันต้องทำอ่ะเนาะกับเราก็อยากจะหาอะไรที่เราชอบจริงๆที่มันทำให้เรารู้สึกอยากจะออกไปใช้ชีวิตทำให้รู้สึกมีชีวิตสนุกกับการใช้ชีวิตก็เลยเนี่ยทำเลยแล้วก็สนุกจริงๆคือถามวิธีการจีบอะถามวิธีการจีบคือทักไปยังไงถึงได้แฟนอะทักไปยังไงถึงได้แฟนหมายถึงผู้ชายทักมาเหรอคือไม่เคยรู้จักกันมาก่อนใช่ไหมในชีวิตไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยใช่ไหมแล้วเขาทักมายังไงแล้วเขาทักมายังไงถึงได้แฟนมันอาจจะต้องมีเรื่องราวบางอย่างที่แบบมันอาจจะบังเอิญแอดเฟซไปหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ชอบเหมือนกันอาจจะมีสตอรี่ยังไงลงอย่างเช่นชอบอ่านหนังสือสมมุตินะลงรูปหนังสืออย่างเงี้ยสมมติแล้วเขาก็จะทักมาคุยเรื่องหนังสืออ่านเหมือนกันอะไรเงี้ยหรืออะไรเงี้ยมันก็จะคุยกันได้มันต้องมีแบบบางอย่างที่ชอบเหมือนกันอ่ะมันถึงจะคุยกันได้เราว่านะต้องมีเรื่องให้มุกต้องมีเรื่องให้คุยต้องทักเรามาแบบอย่างเงี้ยทักมาทำท่าเป็นคุยเรื่องอื่นไม่ได้จีบตรงๆเนี่ยมันต้องคุยในสิ่งที่เราแบบสนใจอาจจะเป็นหนังสักเรื่องไปดูหนังเรื่องนี้มาอ่านหนังสือสักเล่มหรือไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ต้องมีอะไรให้คุยถ้าทักมาไปคุยต่อได้คือไม่ได้แบบทักมาจีบได้ไหมครับโอ้เธอทักมาอย่างนั้นไม่คุยด้วยเลยมันดูไม่มีอะไรอ่ะมันดูแบบทักครับจีบได้ไหมครับอย่างนี้คืออะไรอ่ะไม่ได้แล้วนะอย่างนั้นสำหรับเรานะเราไม่อย่างนั้นอ่ะเราชอบที่จะแบบมีเรื่องให้คุยมากกว่าต้องแบบทักมาแบบว่าปีนี้สถานการณ์เงินเฟ้ออะไรก็วิชาการเกินแต่คุยได้ถ้ามีอะไรแบบอย่างนั้นเราก็จะคุยด้วยนะแต่ว่าชวนคุยได้หลายๆเรื่องราวแต่ถ้าจะมาแบบมาทรงแบบว่าทักครับอะไรอย่างเงี้ยจีบได้ไหมครับอย่างนั้นตรงๆมันดูไม่น่าคุยสำหรับเราเราไม่ชอบแบบนั้นสักเท่าไหร่ต้องแอบเตาะด้วยกันแบบอ่านหนังสือเรื่องนี้มาใช่มันต้องมีเรื่องคุยกันอ่านแฮร์รี่มาสมมุติไปดูหนังเรื่องนี้มาอะไรเงี้ยแล้วคุยกันได้มันจะสนุกมากอะไรเงี้ยสำหรับเรา Thank you so much Welcome Home 76 and Andrew for supporting me in the master tier and thank you Brandon, Gar Nelson, Scott Dinsmore and Sniper Skulls in the night tier